ธร โกสมบุญนะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายประกันคุณภาพโครงการของบริษัท Magnolia Quality Development ครับก็ในฐานะของบริษัทผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับการควบคุมคุณภาพเนี่ยมีความสำคัญนะครับสำคัญเพราะว่าสิ่งที่เรามอบให้ลูกบ้านเนี่ยก็คือจะต้องเป็นคุณภาพนอกจากตามที่ตกลงแล้วจะเป็นคุณภาพที่เราตั้งใจจะมอบให้ลูกบ้านด้วยคุณภาพเนี่ยแหละครับทำให้เกิดความตรงเวลาได้ด้วยนะครับรวมถึงชื่อเสียงครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่มันตีเป็นมูลค่าไม่ได้ตัวเราเองที่เป็นในฐานะบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เราใส่ใจเรื่องนี้นะครับก็เลยใช้เทคนิคนะครับต่างๆมากมายในการควบคุมคุณภาพเดิมทีเนี่ยสวัสดีครับผมชื่อจอยครับนายทิพยากรคำจันทร์เป็นเจ้าหน้าที่ QC ควบคุมคุณภาพของบริษัทแมกโนเลียครับโปรแกรมโนเวทนี้ก็ช่วยลดปัญหาเวลาการใช้งานพวกนี้ก็คือแต่ก่อนเราใช้เป็นการถ่ายรูปภาพแล้วก็มาลงทำเป็นเอกสารเปเปอร์ส่งให้ผู้รับเหมากว่าผู้รับเหมาจะรับงานได้ก็ประมาณ 2-3 วันถึงจะได้แก้งานแต่ระบบโนเวทก็คือเข้าในระบบปุ๊บประมาณ1 นาทีผู้รับเหมาก็สามารถเปิดในโปรแกรมแล้วก็แก้ไขงานได้เลยครับลดลงช่วยได้เยอะเลยครับแล้วก็ไม่ต้องมาเก็บเอกสารเปเปอร์ไว้บางทีก็สูญหายบ้างจะเอาเอกสารมาตรวจงานก็ไม่เจอแต่ในระบบโนเวทนี่คือเราเปิดเข้าไปแล้วก็คลิกดูรูปภาพให้แก้อะไรแล้วก็ดูรายละเอียดในงานนั้นก็ตรวจสอบได้แม่นยำแล้วก็เร็วขึ้น My name is Leonardo Di Vito and I'm Assistant General Manager at MQDC. Data that is gathered can be easily shown to the management. I can use the same data that I gather to tell the contractors what they have to do to get work done better, and I can follow up on this work on a monthly basis, let's say. So all in all, I can say that Novate is easy to use, flexibility, so that it can be a management tool for following up on defects and contractors, inspectors. I can see all the status of the work. It's a good working tool. ในมุมของเราก็คือเราเลือกใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปซึ่งคิดว่าเทคโนโลยีณปัจจุบันเนี่ยมันก็ถึงแล้วนะครับทั้งความสามารถในการสื่อสารทั้งตัวอุปกรณ์ซึ่งไม่ได้มีราคาแพงนะครับตอนนี้ก็ใช้มือถือเนี่ยแหละนะครับเป็นอุปกรณ์แล้วก็ลงโปรแกรมของ Novate ลงไปแล้วก็ใช้ในการตรวจสอบงานกลับลงมาจากเดิมทีเจ้าหน้าที่ QC เคยจะต้องมานั่งทำรายงานประแปะรูปต่างๆก็ไม่ต้องแล้วก็สื่อสารก็ได้ทันที